สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาดามจะพาเพื่อนๆเข้าครัวไปทำเมนูปากหม้อยวนค่ะแป้งนุ่มมากไส้อร่อยมากน้ำจิ้มแซ่บสุดๆเลยเข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะรายละเอียดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำอย่างละเอียดนะคะมาดามได้ใส่ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะในห้องทำขนมของมาดามก็จะมีแป้งตาปลาแฟนซีคัพติดไว้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแป้งมันค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะวันนี้เราใช้2แป้งค่ะสำหรับส่วนผสมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะก็คือส่วนผสมสำหรับการทำแป้งนะคะที่มาดามเตรียมไว้ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งมันแล้วก็น้ำเปล่าในขั้นตอนการทำแป้งนี่นะคะเราจะต้องทำล่วงหน้านะคะเผื่อเวลาไว้สัก3ชั่วโมงค่ะอันนี้มาดามก็ชั่งตวงมาเรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้คือแป้งมันและแป้งข้าวเจ้านะคะซึ่งตวงเรียบร้อยแล้วแต่เราจะใช้ตัวแป้งข้าวเจ้าก่อนเป็นอันดับแรกค่ะแป้งข้าวเจ้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของความนุ่มนะคะแป้งที่ดีนะคะจะต้องใช้แป้งข้าวเจ้าช่วยในเรื่องของความนุ่มเราจะเทแป้งข้าวเจ้าทั้งหมดเลยแล้วก็แบ่งน้ำที่เราเตรียมไว้ในสูตรนะคะครึ่งหนึ่งก่อนนะคะมาคนผสมให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเราจะหมักแป้งเอาไว้นะคะตอนนี้มาดามก็พยายามคนให้แป้งละลายไปกับน้ำเลยนะคะยังมีน้ำอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะคะยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้แล้วก็ปิดฟิล์มแรปไว้ค่ะพักไว้ 3-4 ชั่วโมงหรือบางคนอาจจะข้ามคืนไปเลยก็ได้นะคะก็จะยิ่งนุ่มมากขึ้นเราจะพักแป้งนี้ไว้ก่อนสัก3ชั่วโมงก็ได้นะคะสำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมผักนะคะก็คือต้นหอมซื้อต้นหอมมาให้มีน้ำหนักมากกว่าที่เราต้องการสักนิดนะคะแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นแว่นพักรอไว้ค่ะกลิ่นต้นหอมคลุ้งเลยค่ะต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะก็ได้แก่ส่วนผสมนะคะเนี่ยค่ะน้ำเปล่าน้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะเปิดเตาใช้ไฟกลางนะคะคนจนกระทั่งเขาเดือดค่ะแล้วก็นำไปวางพักรอไว้ตอนใกล้ๆที่เราจะรับประทานแล้วถึงจะนำมาใช้นะคะและนี่คือวัตถุดิบนะคะที่เตรียมไว้แล้วนะคะสำหรับทำไส้ปักหม้อยวนนะคะแล้วก็น้ำจิ้มด้วยนะบอกตามตรงว่าเมนูนี้เป็นการทำครั้งแรกของมาดามเลยค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆเราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็นำใบต้นหอมที่เราหั่นรอไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะมาลวกนะคะประมาณ1นาทีค่ะแล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็นเลยนะคะจะทำให้สีของใบต้นหอมของเรานะคะเขียวสวยตลอดเลยนะคะไม่เหลืองเฉานะคะดูไม่น่ารับประทานอันนี้จะดูน่ารับประทานมากๆเลยค่ะจากนั้นนะคะก็นำพริกจินดาแดงที่เราเตรียมไว้5เม็ดนะคะนำมาลวกต้มผ่านน้ำร้อนเนี่ยค่ะให้เขาเป็นสีส้มๆนิดๆนะคะแล้วก็เอาไปพักไว้ค่ะมาดามสลับเตาจนเหนื่อยเลยค่ะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการเจียวหอมค่ะเพื่อจะนำน้ำมันเขาเนี่ยมาใช้ในการทำปากหม้อยวนนะคะอันนี้ก็ปั่นกระเทียมกับรากผักชีค่ะจริงๆเนี่ยโขลกก็ดีกว่านะคะจริงๆสุดท้ายแล้วนะคะมาดามก็เอาไปโขลกนะตอนที่ตัดสินใจปั่นนี่คือขี้เกียจนิดๆค่ะจากนั้นก็จะแบ่งน้ำมันที่เจียวหอมแดงมาส่วนหนึ่งนะคะเอามาผัดไส้ค่ะมันจะมีความหอมมากขึ้นนะคะน้ำมันยังไม่ต้องร้อนนะคะมาดามก็เอากระเทียมกับรากผักชีที่โขลกเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะหอมฟุ้งเลยค่ะแล้วก็นำหมูสับนะคะใส่ลงไปค่ะผัดให้เข้ากันนะคะให้หมูสุกเลยนะคะมาดามรู้สึกว่าในขั้นตอนการเตรียมเนี่ยยากมากเลยแต่ในการทำเนี่ยง่ายค่ะคือตอนผัดไส้นี่ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะพอหมูสุกเนาะเราก็ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ปิดเตาเลยง่ายนะคะพอปิดเตาเสร็จนะคะเราก็เอาต้นหอมที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็โรยด้วยพริกไทยหอมๆนะคะเป็นอันเรียบร้อยแล้วก็พักไส้ให้เย็นก่อนค่ะง่ายเลยคือเนื่องจากมาดามเนี่ยไม่ถนัดเรื่องการทำอาหารนะคะเตรียมไส้ไว้วันแรกจะทำคลิปลืมอันนั้นลืมอันนี้ก็ไปตลาดอีกกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ค่ะตอนนี้มาดามก็ไปต้มน้ำนะคะแล้วก็ทำตรงที่นึ่งสำหรับที่เราจะเอามานึ่งตัวปากหม้อของเรานะคะขั้นตอนตรงนี้มาดามก็ไปหาดูวิธีการทำใน YouTube นะคะช่องครัวพ่อเอก็มีสอนด้วยค่ะมาดามก็ได้ความรู้จากช่องครัวพ่อเอมาด้วยนะคะคนเราก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นซะทุกอย่างนะอันนี้ก็คือการนำแป้งมันนะคะมาผสมแล้วก็เอาน้ำที่เราแบ่งเอาไว้แล้วนะคะมาผสมลงไปในแป้งค่ะคนให้เข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่เพื่อนๆเห็นทาเนี่ยคือน้ำมันของหอมเจียวค่ะมาทานะคะเพื่อไม่ให้แป้งของปากหม้อของเราเนี่ยติดกับตัวใบตองค่ะนี่เพื่อนๆดูวิวัฒนาการใหม่ค่ะของมาดามนะคะมาดามไปถอยหม้อต้มหม้อนึ่งอันนี้ค่ะมานะแล้วก็ตัวผ้ามาดามไม่มีค่ะมาดามก็ใช้เป็นผ้าดิบค่ะไปซักหลายๆรอบเลยนะคะแล้วก็เอามาขึงดูค่ะจริงๆต้องใช้เป็นผ้าเทโรหรือเขาเรียกว่าผ้าประตูทองซื้อในแอปส้มก็มีค่ะบางครั้งมาดามอาจจะพากแล้วก็หลุดรายละเอียดไปนะคะเพื่อนๆสามารถไปดูได้ตรงคำอธิบายใต้คลิปมาดามจะใส่ให้โดยละเอียดเลยค่ะก่อนที่จะเริ่มทำนะคะแล้วก็อัดคลิปมาดามก็จะมีการซ้อมก่อนรอบแรกก็พังไปตามสภาพค่ะปากหม้อยวนของมาดามเละเลยงานนี้ถอยไม่ได้ค่ะต้องเดินหน้าต่อไปค่ะซ้อมทำอยู่หลายรอบเลยนะคะถ่ายคลิปไว้เยอะมากค่ะทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะก็พยายามเลือกอันที่ดูแล้วโอเคพอไม่ขายหน้านะคะ บางทีก็ให้น้องสาวมาช่วยทำด้วยค่ะเพราะว่าตัวเองเริ่มทำเละแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าในการนึ่งนะคะมาดามจะมีการปิดฝาแล้วก็รอนะคะประมาณ1นาทีวิธีสังเกตว่าแป้งได้หรือยังก็คือเขาจะเดือดปุดๆเป็นฟองอากาศด้านในค่ะเราก็เปิดฝาหม้อได้เลยนะคะแล้วก็เริ่มวางไส้มาดามเสียดายมากที่ไม่มีผ้าเทโรนะคะถ้ามีมาดามคิดว่าปากหม้อยวนของมาดามต้องออกมาสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยค่ะแต่นี่ก็โอเคแล้วนะนี่ไงคะเพื่อนๆปากหม้อยวนน่ารับประทานมากๆค่ะแล้วก็มาดามได้ชิมแล้วแต่ว่ามาดามไม่ได้อัดคลิปไว้มาดามต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยชิ้นหนึ่งเนี่ยมาดามทานได้ประมาณ2คำอร่อยมากแล้วก็แป้งนุ่มมากค่ะปากหม้อยวนเราจะทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะแล้วก็รสชาติของไส้นะคะจะออกเค็มๆนิดๆนะคะตัวน้ำจิ้มจะหวานหน่อยๆนะคะลงตัวมากๆค่ะเพื่อนๆหวังว่าเมนูนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะถ้าใครอยากลองทำตามมาดามก็อย่าลืมใช้แป้งตราปลาแฟนซีคราฟนะคะมาดามลองแล้วดีจริงๆค่ะขอบคุณที่เพื่อนๆชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะฝากกดหัวใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ